วันพฤหัสที่ 26 พฤศจิกายน 2563 พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถภิราชกัญญาณีเดินทางไปเยี่ยมชมนิทรรศการที่จัดแสดงองค์ความรู้ด้านธรณีวิทยาและซากดึกดำบรรพ์ณพิพิธภัณฑ์สิรินธรอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์จากนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมชมนิทรรศการในพิพิธภัณฑ์สิรินธรตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์